เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์หลังม่านสีเทากับผมที่จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกเรื่องราวที่ถูกฉาบไว้ด้วยศรัทธา แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยรอยคราบของน้ำตาและการหลอกลวง ท่ามกลางแสงสีที่สว่างไสวในเมืองใหญ่ของประเทศจีนที่ดูเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยัง้งกลับมีเงามืดบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในจิตใจของคนรุ่นใหม่ครับ ลองจินตนาการถึงพนักงานออฟฟิศที่ต้องทำงานตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มต่อเนื่องกัน 6 วันต่อสัปดาห์ ความเหนื่อยล้าที่สะสมจนกลายเป็นความสิ้นหวังทำให้หัวใจที่เคยยึดมั่นในเหตุผลเริ่มสั่นคลอน เมื่อโลกแห่งความจริงมันโหดร้ายเกินไป ผู้คนจึงเริ่มหันหน้าเข้าหาที่พึ่งทางใจในรูปแบบที่ยังรากลึกเกินกว่าคำว่าความเชื่อธรรมดา แต่มันคือสายมูเตลูยุคใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดจนกลายเป็นช่องโหว่ขนาดมหึมาให้มิจฉาชีพก้าวเข้ามาตักตวงผลประโยชน์มหาศาล ก่อนที่เราจะไปล่วงรู้ถึงความลับหลังม่านนี้ผมขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นกรณีศึกษาเพื่อการเตือนภัยไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ความเชื่อส่วนบุคคลของใครทั้งสิ้นแต่เราต้องการให้ทุกท่านได้เห็นถึงเล่ห์เหลี่ยมที่แฝงมาในคราบของความศรัทธาเพื่อที่จะได้เท่าทันและป้องกันตัวเองจากการตกเป็นเหยื่อครับคุณเคยรู้สึกไหมว่าในวันที่เรามืด8ด้านแค่มีใครสักคนเดินเข้ามาบอกว่าเขามีทางออกให้โดยใช้พลังเหนือธรรมชาติเราพร้อมจะเปิดประตูบานนั้นทันทีโดยไม่สนว่าข้างในจะเป็นเหวหรือเปล่านี่คือจิตวิทยาพื้นฐานที่มิจฉาชีพใช้เล่นงานเราครับความหวังที่ถูกสร้างขึ้นจากความสิ้นหวังมักจะมีราคาแพงเสมอและในคดีที่เราจะพูดถึงวันนี้ราคาของมันสูงถึง250 ล้านบาทเลยทีเดียวครับท่ามกลางควันธูปที่ลอยอวนและแสงเทียนที่วับแวมในห้องมืดๆห้องหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งหลับตาพริ้มเธอไม่ได้แค่สวดมนต์แต่เธอกำลังร่ายมนต์สะกดคนนับล้านผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนแสงสีฟ้าจากหน้าจอสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่ดูมีความขลังและน่าเชื่อถืออย่างบอกไม่ถูกแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่หลังแสงเทียนเหล่านั้นกลับมืดมิดยิ่งกว่าหลุมศพที่เธอกล่าวอ้างเสียอีกจากความอ้างว้างในจิตใจที่ผมเล่าไปในตอนที่แล้วมันคือดินแดนอันโอชะที่ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิงชิงก้าวขึ้นมาเป็นราชินีแห่งวงการสายมูในโลกออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วครับเธอไม่ได้เริ่มจากการเป็นแม่ค้าธรรมดาแต่เธอสร้างโปรไฟล์ให้ดูสูงส่งและขลังเกินกว่าใครจะกล้าตั้งคำถามชิงชิงเคยเดินทางไปไกลถึงประเทศรัสเซียเพื่อเข้าร่วมรายการเรียลลิตี้โชว์ชื่อดังที่รวบรวมเหล่าผู้มีพลังจิตจากทั่วโลกมาประชันกันในตอนนั้นภาพของเธอที่ปรากฏบนจอโทรทัศน์ดูเหมือนผู้ที่มีพลังเหนือธรรมชาติจริงๆเธออ้างว่าสามารถใช้เพียงแค่แสงเทียนไขเพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณตามหาศพที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินหรือแม้แต่ระบุตำแหน่งของคนที่หายตัวไปได้อย่างแม่นยำภาพลักษณ์เหล่านั้นถูกส่งต่อและแชร์ไปทั่วโลกโซเชียลของจีนจนทำให้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้วิเศษยุคใหม่เมื่อความน่าเชื่อถือถูกสร้างขึ้นมาอย่างแน่นหนาสินค้าชิ้นแรกที่เธอภูมิใจนำเสนอก็คือเทียนขอพรครับแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เทียนเล่มละไม่กี่10 บาทตามท้องตลาดทั่วไปเพราะราคาของมันพุ่งสูงไปถึงเล่มละเกือบ 40,000 บาทในห้องแชทลับที่มีสมาชิกนับหมื่นบทสนทนาหนึ่งได้เกิดขึ้นระหว่างหลิวหญิงสาวเจ้าของร้านอาหารที่กำลังจะเจ๊งกับเพื่อนสนิทของเธอเห็นที่ชิงชิงไลฟ์เมื่อคืนไหมเขาบอกว่าเทียนนี้ผ่านพิธีจากรัสเซียมาเลยนะถ้าจุดแล้วจะช่วยเรียกทรัพย์ล้างอาถรรพ์ที่ทำให้ร้านเราเงียบเหงาได้หลิวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความหวังเพื่อนของเธอถักท้วงด้วยความกังวลว่าแต่มันตั้งเกือบ40,000เลยนะหลิวเงินก้อนนั้นมันคือเงินหมุนเวียนก้อนสุดท้ายของร้านเราเลยนะเธอแน่ใจหรือว่ามันจะช่วยได้จริงหลิวถอนหายใจยาวก่อนจะตอบกลับไปว่าแล้วเรามีทางเลือกอื่นเหรอตลอดปีมานี้เราทำทุกอย่างแล้วแต่มันก็พังถ้าพลังจิตของเขามีจริงตามที่เห็นในรายการรสชาติอาหารของเราอาจจะไม่สำคัญเท่ากับดวงที่เขากำลังจะมอบให้ก็ได้สุดท้าย
หลิวตัดสินใจโอนเงินก้อนสุดท้ายในบัญชีออกไปเพื่อแลกกับเทียนไขเล่มหนึ่งที่อ้างว่ามีพลังวิเศษโดยหารู้ไม่ว่าเงิน 40,000 บาทของหลิวเป็นเพียงหยดน้ำหนึ่งในมหาสมุทรเงินกว่า 250 ล้านบาทที่ชิงกำลังกวาดเข้ากระเป๋าไปอย่างเลือดเย็นและความมหัศจรรย์ที่หลิวรอคอยนั้นอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาที่เตรียมจะแตกสลายลงในไม่ช้าจากความหวังที่หลิวฝากไว้กับเทียนเล่มละเกือบ 40,000 บาทที่คุณฟังไปเมื่อสักครู่หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมคนเราถึงยอมจ่ายเงินจำนวนมหาศาลขนาดนั้นเพื่อวัตถุเพียงชิ้นเดียวคำตอบไม่ได้อยู่ที่ตัวเทียนครับแต่มันอยู่ที่กระบวนการล้างสมองที่เหมยอิงสร้างขึ้นอย่างเป็นระบบต่างหากลองจินตนาการตามผมนะครับในค่ำคืนที่เงียบสงัดมีเพียงแสงไฟสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือหลิวนั่งจ้องหน้าจอด้วยหัวใจที่เต้นรัวในกลุ่มลับนั้นเหมยอิงปรากฏตัวในชุดสีขาวบริสุทธิ์ฉากหลังเป็นหิ้งบูชาที่ประดับด้วยวัตถุโบราณจากรัสเซียที่ดูแปลกตากลิ่นกำยานที่โชยออกมาจากหน้าจอผ่านคำบอกเล่าของเหมยอิงทำให้ทุกคนในห้องแชทรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในพิธีกรรมจริงๆเสียงของเธอต่ำและนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยพลังอำนาจที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกตัวเล็กลงเรื่อยๆพวกเจ้าทุกคนที่อยู่ที่นี่คือผู้ที่ถูกเลือกแล้วเหมยอิงเอ่ยขึ้นมาช้าๆสายตาของเธอจ้องมองมาที่กล้องราวกับจะทะลุเข้าไปถึงก้นบึ้งของจิตใจคนดูเทียนแต่ละเล่มที่ฉันทำขึ้นไม่ใช่แค่ไขแต่มันคือการแบ่งปันพลังชีวิตของฉันไปครึ่งหนึ่งเพื่อช่วยดึงพวกเจ้าขึ้นมาจากขุมนรกแห่งความจนใครที่ได้ครอบครองเทียนรุ่นมหาราชินีรัสเซียนี้จะเท่ากับว่ามีกำแพงแก้วคุ้มครองดวงชะตาแต่จำไว้ความขลังจะสลายไปทันทีถ้าเจ้ามีความสงสัยแม้เพียงนิดเดียวนี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่แยบยลที่สุดครับห้ามสงสัยเพราะความสงสัยคือศัตรูของมิจฉาชีพในขณะที่หลิวนั่งจ้องข้อความที่เด้งขึ้นมารัวๆในแชทสาธุครับอาจารย์ขอรับพลังค่ะโอนแล้วครับเพื่อชีวิตใหม่เธอก็รู้สึกเหมือนถูกกระแสสังคมบีบคั้นถ้าคนอื่นยอมจ่ายทำไมเธอจะทำไม่ได้ความกลัวที่จะตกขบวนหรือกลัวที่จะเป็นคนเดียวที่ไม่รอดทำให้เธอไม่กล้าแม้แต่จะถามถึงที่มาที่ไปของราคาวันต่อมาพัสดุกล่องเล็กๆก็ส่งมาถึงมือหลิวภายในคือเทียนสีดำสนิทมีลวดลายขีดเขียนที่เธออ่านไม่ออกหลิวประคองมันราวกับเป็นทองคำแท้เธอจัดแจงทำความสะอาดหน้าร้านอาหารที่เงียบเหงาของเธอจุดเทียนตามเวลาที่เหมยอิงกำชับนักหนาควันสีเทาจางลอยสู่เพดานหลิวหลับตาพริ้มพึมพำอ้อนวอนขอให้ลูกค้าเข้าร้านขอให้หนี้สินที่มีอยู่มาลายหายไปแต่ในขณะที่แสงเทียนวูบไหวตามแรงลมหลิวไม่รู้เลยว่าในอีกซีกเมืองหนึ่งเหมยอิงกำลังนั่งจิบไวน์ราคาแพงพลางกวาดสายตามองยอดเงินในบัญชีที่พุ่งสูงขึ้นทุกนาทีเธอไม่ได้เตรียมสวดมนต์ให้ใครทั้งนั้นแต่เธอกำลังร่างสคริปต์สำหรับสินค้าตัวใหม่ที่จะขูดรีดจากเหล่าสาวกให้หนักกว่าเดิมโดยเธอเริ่มโปรยหัวข้อในกลุ่มลับคืนนั้นว่าใครที่จุดเทียนแล้วยังรู้สึกว่าชีวิตยังติดขัดนั่นเป็นเพราะกรรมเก่าของพวกเจ้าหนาแม่นเกินไปเทียนเล่มเดิมอาจจะรับไม่ไหวฉันมีวิธีที่แรงกว่านั้นแต่ต้องแลกด้วยสิ่งที่ล้ำค่ากว่าเดิมความเงียบที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความเงียบในป่าช้าหรอกครับแต่มันคือความเงียบในร้านอาหารที่เคยพลุกพล่านของหลิวหลังจากเทียนเล่มนั้นถูกจุดจนมอดไม้ไปเกินครึ่งเล่มความมหัศจรรย์ที่เธอเฝ้ารอคอยกลับไม่ปรากฏแม้แต่เงาร้านอาหารของเธอยังคงว่างเปล่าโต๊ะเก้าอี้ถูกวางเรียงรายอย่างโดดเดี่ยวมีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาที่เดินวนไปมาประชดประชันความหวังที่ริบหรี่ลงทุกทีวันนี้ก็ไม่มีใครเข้าเลยเหรอหลิวเสียงของพนักงานในร้านที่ชื่ออาเฉินถามขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบแห้งเขาเองก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าสิ้นเดือนนี้จะมีเงินค่าจ้างหรือไม่หลิวไม่ได้ตอบเธอเพียงแต่จ้องมองซากน้ำตาเทียนสีดำที่เกาะติดอยู่บนจานบูชาอาจารย์บอกว่าห้ามสงสัยถ้าฉันสงสัยทุกอย่างจะพังหลิวพึมพำกับตัวเองราวกับคนละเมออาเฉินเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังพี่เงิน40,000นั่นมันซื้อวัตถุดิบได้ทั้งเดือนเลยนะพี่เอาไปเผาทิ้งแบบนี้แล้วลูกค้ารายไหนจะเดินเข้ามาเองถ้าเราไม่มีเงินโปรโมทร้านหรือปรับปรุงรสชาติอาหาร
แกไม่เข้าใจหรอกอาเฉินนี่มันคือเรื่องของพลังงานหลิวแผดเสียงใส่พนักงานด้วยความโกรธที่ปนไปด้วยความกลัวความกดดันจากการแบกรับหนี้สินทำให้เธอกลายเป็นคนอารมณ์รุนแรงและหันไปพึ่งพาคำพูดของเหมยอิงหนักตัวเดิมแต่ความจริงก็คือความจริงครับเมื่อถึงเวลาจ่ายงวดธนาคารพลังจิตจากรัสเซียก็ไม่ได้ช่วยเสกเงินในบัญชีให้เพิ่มขึ้นหลิวเริ่มเข้าไปในกลุ่มลับอีกครั้งเพื่อมองหาคำตอบแต่สิ่งที่เธอพบกลับเป็นความโกลาหลที่ซ่อนอยู่ใต้ฉากหน้าอันสงบสุขมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเริ่มพิมพ์ข้อความสั้นๆลงในแชทว่ามีใครจุดเทียนแล้วไม่ได้ผลบ้างไหมคะฉันจ่ายไป 60,000 ตอนนี้กำลังจะถูกยึดบ้านแล้วเพียงไม่กี่วินาทีข้อความนั้นก็ถูกลบหายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับสมาชิกคนนั้นที่ถูกเตะออกจากกลุ่มหลิวใจหายวาบเธอเริ่มรู้ตัวว่าสิ่งที่เธอกำลังเผชิญไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอรวบรวมความกล้าทักแชทส่วนตัวไปหาคนอื่นๆที่เคยเข้ามาคอมเมนต์และนั่นคือวินาทีที่ม่านเทาๆเริ่มถูกเลิกขึ้นหลิวพบว่ามีเหยื่ออีก100เป็นพันคนบางคนสูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิตบางคนต้องหย่าร้างเพราะแอบเอาเงินครอบครัวมาซื้อเทียนไขไร้ค่าเหล่านี้เราต้องทำอะไรสักอย่างหลิวพิมพ์ข้อความบอกกลุ่มผู้เสียหายเล็กๆที่เธอแอบตั้งขึ้นมาใหม่เราจะปล่อยให้เขาเสวยสุขบนกองเงินที่แลกมาด้วยชีวิตพวกเราไม่ได้แต่ในขณะที่พวกเขากำลังรวบรวมหลักฐานกันอย่างเงียบๆก็มีข้อความปริศนาส่งตรงมาถึงมือถือของหลิวมันเป็นรูปถ่ายหน้าร้านอาหารของเธอในมุมมืดพร้อมข้อความสั้นๆว่าถ้ายังอยากมีที่ทำกินอยู่อย่าหาเรื่องใส่ตัวพลังของอาจารย์สามารถทำลายชีวิตใครก็ได้ที่คิดเป็นศัตรูหลิวสั่นไปทั้งตัวความหวังที่เคยมีกลายเป็นความหวาดกลัวอย่างสุดซึ้งเธอกำลังต่อสู้อยู่กับอะไรกันแน่เป็นเพียงมิจฉาชีพธรรมดาหรือเป็นกลุ่มอิทธิพลที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านศรัทธาที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอจะโค่นลงได้จากข้อความข่มขู่ปริศนาที่ส่งตรงถึงมือถือของหลิวในตอนที่แล้วมันเหมือนกับน้ำเย็นจัดที่ราดลงบนกองไฟแห่งความหวังครับหลิวนั่งตัวสั่นอยู่หลังเคาน์เตอร์ร้านอาหารที่มืดสนิทเธอเริ่มมองไปรอบๆร้านด้วยความระแวงทุกเงาที่ผ่านมาหน้าต่างทุกเสียงฝีเท้าของคนที่เดินผ่านหน้าร้านไปมันทำให้เธอจินตนาการไปถึงอำนาจมืดที่เหมยอิงอ้างว่ามีอยู่ในมือแต่ในความกลัวนั้นเองความโกรธแค้นก็เริ่มทำงานของมันครับเงิน 40,000 บาทอาจดูไม่มากสำหรับมหาเศรษฐีแต่มันคือลมหายใจสุดท้ายของร้านอาหารแห่งนี้และเธอก็ไม่ใช่คนเดียวที่ลมหายใจกำลังจะขาดครับในมุมมืดของสวนสาธารณะใจกลางเมืองหลิวนัดพบกับผู้เสียหายอีก 2-3 คนหนึ่งในนั้นคือหญิงชราท่าทางสู้ผอมที่ชื่อว่าป้าฟางเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าเธอเอาเงินที่เก็บออมมาทั้งชีวิตเพื่อจะใช้ผ่าตัดเข่าไปซื้อเทียนและพิธีกรรมเสริมดวงกับเหมยอิงเพราะเชื่อคำโฆษณาที่บอกว่าพลังจิตจะช่วยรักษาโรคได้โดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอผลคืออาการเจ็บเข่าของเธอยิ่งสุดหนักและเงินก้อนนั้นก็มาลายหายไปในพริบตาเมื่อป้าฟางพยายามทวงถามทีมงานของเหมยอิงกลับบอกว่าเป็นเพราะใจของป้าไม่บริสุทธิ์พอพลังเลยตีกลับนี่คือความอำมหิตของกลโกงนี้ครับคือการโยนความผิดกลับไปที่เหยื่อเพื่อให้เหยื่อรู้สึกผิดและไม่กล้าลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองหลิวมองดูแววตาที่สิ้นหวังของป้าฟางแล้วเธอก็ตัดสินใจได้ทันทีว่าความกลัวที่มีอยู่มันเทียบไม่ได้เลยกับความอายุติธรรมที่คนเหล่านี้ได้รับเธอเริ่มรวบรวมข้อมูลอย่างจริงจังและสิ่งที่เธอค้นพบก็น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมครับเหมยอิงไม่ได้ทำงานคนเดียวแต่เธอมีทีมการตลาดมืออาชีพอยู่เบื้องหลังรายการเรียลลิตี้ที่รัสเซียที่เธออ้างว่าไปออกนั้นเมื่อตรวจสอบลึกลงไปกลับพบว่าเป็นเพียงการจัดฉากและใช้เทคนิคการตัดต่อรวมถึงมีการว่าจ้างคนในพื้นที่มาแสดงละครเป็นศพหรือผู้ประสบภัยเพื่อสร้างความเชื่อถือให้กับผู้ชมทางบ้านทุกอย่างถูกคำนวณมาอย่างดีเพื่อให้คนดูรู้สึกทึ่งและพร้อมจะควักเงินจ่ายหลิวเริ่มบันทึกหน้าจอการสนทนารวบรวมสลิปการโอนเงินจากเหยื่อคนอื่นๆจนเห็นยอดเงินมหาศาลที่ไหลเข้าบัญชีนอมินีหลายบัญชีรวมกันแล้วกว่า250 ล้านบาทในขณะที่หลิวกำลังรวบรวมหลักฐานสำคัญชิ้นสุดท้ายอยู่นั้นเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ข้อความแต่เป็นการโทรเข้าจากเบอร์ที่เธอไม่รู้จักเมื่อกดรับสายนั้นกลับเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆ
และเสียงเพลงทำนองเดียวกับที่เหมยอิงใช้ในพิธีกรรมจุดเทียนดังลอดออกมาจากปลายสายมันเป็นคำเตือนว่าพวกเขากำลังจับตาดูเธออยู่ทุกฝีก้าวและพรมแดนระหว่างความศรัทธากับความตายนั้นมันช่างใกล้กันเหลือเกินครับแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่หลิวและกลุ่มผู้เสียหายไม่ได้ทำให้ยอดขายของเหมยอิงลดลงเลยครับในทางตรงกันข้ามเธอกลับขยายอาณาจักรความเชื่อออกไปกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆเพราะเธอรู้ดีว่าความเครียดของคนรุ่นใหม่ในสังคมที่มีการแข่งขันสูงคือขุมทรัพย์ที่ไม่วันหมดสิ้นหลังม่านแห่งการหลอกลวงนี้เหมยอิงไม่ได้ขายแค่เทียนอีกต่อไปแต่เธอเริ่มสรรหาสินค้าสุดแปลกมาตอบโจทย์ความโลภและความกลัวของผู้คนหนึ่งในสินค้าที่สร้างความฮือฮาและยอดขายถล่มทลายก็คือดินปนใบแปะก๊วยมหาเศรษฐีครับฟังดูเหลือเชื่อนะครับแต่มันคือดินธรรมดาที่เธออ้างว่าไปลักลอบขุดมาจากหน้าอาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศเธอโฆษณาว่าดินเหล่านี้ซึมซับพลังงานทางการเงินมานับ10 ปีใครที่มีดินถุงนี้ไว้ในครอบครองเงินทองจะไหลมาเทมาเหมือนกระแสเงินในธนาคารราคาของมันถูกตั้งไว้สูงถึงถุงละเกือบ 4,500 บาทและเชื่อไหมครับว่ามันขายหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่นาทีที่เปิดตัวหลิวเฝ้ามองภาพคนรุ่นใหม่หอบหิ้วถุงดินเหล่านั้นด้วยสายตาเศร้าสลดเธอเห็นเด็กหนุ่มในชุดพนักงานออฟฟิศยอมเจียดเงินค่าข้าวทั้งอาทิตย์เพื่อแลกกับดินถุงเล็กๆด้วยความหวังว่าจะถูกหวยหรือได้เลื่อนตำแหน่งความสิ้นหวังได้เปลี่ยนผู้คนที่มีการศึกษาให้กลายเป็นเหยื่อที่เดินเข้าหาปากเสืออย่างเต็มใจนอกจากดินแล้วเหมยอิงยังนำเทคโนโลยีมาบังหน้าด้วยการเปิดบริการปัญญาประดิษฐ์ทำนายดวงโดยอ้างว่าได้ป้อนข้อมูลตำราโบราณนับพันปีลงในระบบเพื่อให้การคำนวณเส้นทางชีวิตแม่นยำที่สุดแต่ในความเป็นจริงมันคือโปรแกรมสุ่มคำพูดที่ออกแบบมาเพื่อโน้มน้าวให้ผู้ใช้ต้องซื้อของแก้เคล็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกระแสความมัวเมานี้ลามไปถึงธุรกิจบริการอื่นแม้แต่วัดบางแห่งที่ต้องการดึงดูดวัยรุ่นก็เริ่มปรับตัวตามเทรนด์มีการเปิดตัวเมนูชานมมงคลหรือกาแฟเสริมดวงที่มีการใส่ตัวเลขมหาเสน่ห์ลงบนฟองนมแลกกับราคาที่แพงกว่าปกติหลายเท่าตัวทุกอย่างถูกทำให้กลายเป็นเรื่องเก๋ไก๋ทันสมัยจนเส้นแบ่งระหว่างวัฒนธรรมกับกลกงนั้นพร่าเลือนไปหมดในขณะที่โลกภายนอกกำลังหมุนไปตามแรงเหวี่ยงของศรัทธาจอมปลอมหลิวได้รับเบาะแสสำคัญจากพนักงานไอทีคนหนึ่งที่เคยทำงานให้เหมยอิงเขาถูกไล่ออกเพราะแอบเห็นรายการโอนเงินข้ามชาติเขาตัดสินใจส่งพิกัดโกดังลับที่เหมยอิงใช้เก็บเทียนไขเกรดต่ำและอุปกรณ์จัดฉากทั้งหมดมาให้หลิวนี่คือโอกาสเดียวที่เราจะเปิดโปงเธอเขาบอกกับหลิวผ่านแอปพลิเคชันที่เข้ารหัสลับหลิวรู้ดีว่าการเดินทางไปที่โกดังนั้นอาจเป็นการเดินเข้าสู่กับดักแต่ถ้าเธอไม่ทำตอนนี้ความจริงทั้งหมดก็จะถูกฝังลืมไว้หลังม่านตลอดไปเธอตัดสินใจคว้ากระเป๋าและมุ่งหน้าไปยังที่หมายตามพิกัดนั้นทันทีโดยไม่รู้เลยว่าที่นั่นไม่ได้มีแค่เทียนไขที่รอเธออยู่แต่มันมีบางอย่างที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าความจริงที่เธอเคยล่วงรู้มาเสียอีกจากพิกัดลับที่หลิวได้รับมาจากอดีตคนในที่ผมทิ้งท้ายไว้ในตอนที่แล้วมันนำเธอมาสู่โกดังร้างแถบชานเมืองที่บรรยากาศช่างต่างจากวิมานบนดินของเหมยอิงอย่างสิ้นเชิงครับลมเย็นเยือกพัดผ่านซอกตึกพารินกลิ่นที่เตะจมูกหลิวไม่ใช่กลิ่นกำยานศักดิ์สิทธิ์หรือมวลสารจากรัสเซียตามที่กล่าวอ้างแต่มันคือกองขยะและกลิ่นสารเคมีรุนแรงที่อับอวนอยู่ในอากาศหลิวสูดหายใจเข้าลึกๆหัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอกเธออาศัยจังหวะที่ยามกะกลางคืนกำลังเผลอลอบมุดรอยแยกของประตูสังกะสีเข้าไปข้างในภาพที่ปรากฏต่อสายตาของเธอภายใต้แสงไฟฉายดวงเล็กๆมันคือความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านอย่างแท้จริงครับกองเทียนไขสีดำนับหมื่นเล่มไม่ได้ถูกบรรจุในกล่องกำมะหยี่หรูหราแต่มันถูกยัดใส่กระสอบพลาสติกสกปรกที่วางซ้อนกันเป็นพเนินเมื่อหลิวหยิบขึ้นมาดูใกล้ๆเธอถึงกับมือสั่นเทียนเหล่านี้มีป้ายภาษาท้องถิ่นระบุชัดเจนว่าเป็นเทียนไขเกรดอุตสาหกรรมที่ใช้ในโรงงานต้นทุนน่าจะเล่มละไม่ถึง5 บาทด้วยซ้ำแต่เหมยอิงกลับเอาไปชุบสีน้ำมันดินแล้วหลอกขายคนในราคาเล่มละเกือบ 40,000 บาทนี่เหรอพลังจิตจากรัสเซียหลิวพึมพำน้ำตาคลอเธอเดินลึกเข้าไปอีกจนเจอโซนที่ใช้บรรจุดินใบแปะก๊วยมหาเศรษฐี
ที่นั่นไม่มีธนาคารไม่มีพลังงานทางการเงินใดๆมีเพียงกระบะดินทรายที่ขุดขึ้นมาจากข้างโกดังและกองใบไม้แห้งที่ดูเหมือนจะกวาดมาจากใต้ต้นไม้แถวนั้นทุกอย่างคือการเล่นละครตบตาครั้งใหญ่ที่เดิมพันด้วยชีวิตของคนสิ้นหวังในขณะที่หลิวกำลังกดบันทึกวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากด้านหลังเสียงตวาดนั้นเข้มและดุดันหลิวสะดุ้งสุดตัวจนโทรศัพท์เกือบหลุดมือชายชะกัน2 คนในชุดดำก้าวออกมาจากมุมมืดแววตาของพวกเขามันบอกชัดเจนว่าไม่มีที่ว่างสำหรับความเมตตาหลิวพยายามจะวิ่งหนีแต่ขาของเธอเหมือนจะแข็งทื่อไปชั่วขณะเธอรู้ดีว่าถ้าถูกจับได้ในตอนนี้หลักฐานที่เธออุตส่าห์เสี่ยงชีวิตรวบรวมมาทั้งหมดจะสูญเปล่าและเธอก็อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับออกมาเห็นแสงตะวันอีกเลยแต่ในเสี้ยววินาทีนั่นเองเสียงหวอของรถตำรวจก็ดังสนั่นมาจากไกลๆแสงไฟสีแดงน้ำเงินเริ่มวูบวาบสะท้อนกับกำแพงโกดังหลิวไม่รู้ว่าใครเป็นคนโทรแจ้งแต่ในใจของเธอตอนนี้มีเพียงความหวังเดียวคือการขอให้กฎหมายมาถึงก่อนที่ความตายจะพรากความยุติธรรมไปจากเหยื่อทุกคนนี่คือจุดเริ่มต้นของการพังทลายของอาณาจักรลวงโลกแต่มันยังไม่จบง่ายๆหรอกครับเพราะเหมยอิงยังมีไพ่ตายใบสุดท้ายที่พร้อมจะหงายขึ้นมาสู้จนตัวตายความโกลาหลในโกดังคืนนั้นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งครับแม้ตำรวจจะบุกเข้าควบคุมสถานการณ์และยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากแต่ตัวการใหญ่อย่างเหมยอิงกลับไม่ได้อยู่ที่นั่นครับเธอไหวตัวทันและกบดานอยู่ในคฤหาสน์หรูที่เปรียบเสมือนป้อมปราการของเธอหลิวถูกกันตัวออกมาในฐานะพยานคนสำคัญแม้เธอจะยังอยู่ในอาการขวัญเสียแต่ความโกรธแค้นที่มีต่อมิจฉาชีพคนนี้มันมีมากกว่าความกลัวครับเช้าวันต่อมาข่าวการบุกค้นโกดังสายหมู่แพร่สะพัดไปทั่วโลกออนไลน์ของจีนคลิปวิดีโอที่หลิวถ่ายไว้ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วม่านที่เคยปิดบังความจริงเริ่มถูกเลิกออกทีละผืนผู้เสียหายจำนวนมากที่เคยอับอายและไม่กล้าแจ้งความเริ่มแสดงตัวออกมาเรื่อยๆหนึ่งในนั้นคือหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะถังแตกเขาเปิดเผยว่าถูกเหมยอิงหลอกให้ซื้อคอร์สปรับจูนอัลกอริทึมชีวิตด้วยพลัง AI ในราคากว่า1 ล้านบาทโดยเธออ้างว่ามีโปรแกรมพิเศษที่เจาะระบบดวงดาวและโชคลาภได้แต่ผลที่ได้คือข้อมูลสถิติทั่วไปที่หาได้ในอินเทอร์เน็ตเหมยอิงไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับเธอไลฟ์สดผ่านช่องทางส่วนตัวในบ่ายวันนั้นด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยและดูน่าสงสารสิ่งที่พวกคุณเห็นคือการจัดฉากเพื่อ discredit ฉันเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลที่เคยใช้สะกดใจผู้คนเทียนพวกนั้นเป็นเพียงสินค้าทดลองพลังที่แท้จริงอยู่ที่ตัวของฉันไม่ใช่วัตถุอย่าให้คนบาปมาสั่นคลอนความเชื่อของพวกคุณสิคะจิตวิทยาของเหมยอิงช่างร้ายกาจครับเธอพยายามเปลี่ยนตัวเองจากผู้ร้ายให้กลายเป็นผู้ถูกกระทำโดยอ้างเรื่องศาสนาและความเชื่อมาบังหน้าเพื่อให้เหล่าสาวกที่ยังภักดียอมลุกขึ้นมาปกป้องเธอหลิวนั่งดูไลฟ์นั้นด้วยความเจ็บใจเธอเห็นข้อความให้กำลังใจเหมยอิงที่ยังเด้งขึ้นมาไม่ขาดสายมันสะท้อนให้เห็นว่าความงมงายเมื่อถูกฝังรากลึกแล้วการจะขุดมันขึ้นมาด้วยความจริงเพียงอย่างเดียวนั้นอาจจะไม่พอแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ทำงานเพียงแค่หน้างานครับทีมสืบสวนทางไซเบอร์เริ่มเจาะลึกไปที่เส้นทางการเงินของเหมยอิงและพวกเขาก็พบความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมครับเงินกว่า250 ล้านบาทไม่ได้ถูกเก็บไว้ในบัญชีเดียวแต่มันถูกยักย้ายถ่ายเทไปยังธุรกิจบังหน้าหลายแห่งทั้งร้านกาแฟมงคลและบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ดูดวงที่เธอก่อตั้งขึ้นและที่สำคัญที่สุดพวกเขาพบว่ามีการโอนเงินจำนวนมหาศาลออกไปยังต่างประเทศในช่วงเวลาที่หลิวเริ่มเคลื่อนไหวนายตำรวจท่านหนึ่งบอกกับหลิวในห้องสอบสวนขณะนี้หมายจับในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ถูกออกเรียบร้อยแล้วกองกำลังพิเศษเริ่มเคลื่อนตัวเข้าหาคฤหาสน์ของเหมยอิงในคืนที่ฝนตกหนักทุกอย่างกำลังจะไปถึงจุดสิ้นสุดแต่คำถามคือเหมยอิงจะยอมเดินเข้าหาตารางแต่โดยดีหรือเธอจะเลือกหนทางสุดท้ายที่ไม่มีใครคาดคิดเพื่อจะรักษาอาณาจักรทิพย์ของเธอไว้ตลอดกาลท่ามกลางเสียงสายฝนที่สาดกระหน่ำลงบนหลังคารถตำรวจที่จอดปิดล้อมคฤหาสน์หรูแสงไฟไซเรนสีแดงน้ำเงินที่หมุนวนสะท้อนกับหยดน้ำบนกระจกมันช่างดูหม่นหมองและกดดันอย่างบอกไม่ถูกครับสารวัตรหวังนำกำลังบุกเข้าไปในห้องทำงานลับของเหมยอิง
ที่นั่นไม่ใช่ห้องทำพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังเหมือนในหน้าจอโทรทัศน์หรอกครับแต่มันคือห้องบัญชีที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นับ10เครื่องทำงานเสียงดังกระหึ่มข้อมูลรายชื่อลูกค้านับแสนรายที่ถูกจัดเกรดตามความรวยและความงมงายปรากฏเด่นหราบนหน้าจอขนาดใหญ่นี่คือโรงงานผลิตความเชื่อที่ถูกบริหารจัดการเหมือนบริษัทมหาชนอย่างเลือดเย็นครับคุณถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงประชาชนเสียงสารวัตรหวังประกาศก้องขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าล็อกตัวเหมยอิงเธอนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้หลังราคาแพงในมือยังถือแก้วไวน์ใบสวยสายตาที่เธอจ้องมองเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยครับเธอกลับหัวเราะเบาๆในลำคอแล้วพูดขึ้นว่าพวกคุณจับฉันได้แค่ร่างกายแต่คุณหยุดความหวังที่ฉันสร้างให้คนพวกนั้นไม่ได้หรอกครับความจริงมันเจ็บปวดเกินไปพวกเขาถึงยอมจ่ายเงินซื้อคำลวงที่สวยงามจากฉันไงล่ะคำพูดของเธอช่างเสียดสีความจริงของสังคมปัจจุบันเหลือเกินครับในขณะที่เหมยอิงถูกควบคุมตัวออกไปหลิวที่ยืนเฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ไกลๆก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนจากกลุ่มลับที่ยังเหลืออยู่มันน่าตกใจมากครับเพราะแม้ข่าวการจับกุมจะแพร่กระจายไปทั่วแต่คนในกลุ่มนั้นกลับไม่ได้ตื่นตระหนกพวกเขากลับพิมพ์ข้อความให้กำลังใจกันเองว่านี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ของท่านอาจารย์หรือผู้มีบุญมักถูกรังแกนี่คืออนุภาพของอาณาจักรทางจิตวิญญาณที่เหมยอิงสร้างไว้ครับมันลึกซึ้งเกินกว่าที่กฎหมายจะเข้าถึงได้ง่ายๆและที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นทีมสืบสวนพบหลักฐานการขยายฐานธุรกิจที่แปลกประหลาดขึ้นไปอีกครับพวกเขาพบกองกระสอบที่บรรจุดินปนใบแปะก๊วยจำนวนมหาศาลที่เตรียมส่งออกดินถุงละ 4,500 บาทที่อ้างว่าขุดจากหน้าธนาคารใหญ่เพื่อเสริมดวงการเงินมันเป็นเพียงดินก่อสร้างธรรมดาที่ผสมเศษใบไม้แห้งเท่านั้นครับรวมไปถึงบันทึกการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้ชื่อว่าปัญญาประดิษฐ์ลิขิตฟ้าที่เอาไว้สุ่มคำทำนายเพื่อหลอกขายของแก้เคล็ดแบบอัตโนมัติทุกอย่างคือกลไกการรีดไถเงินที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงในคืนนั้นเองขณะที่หลิวกำลังจะข่มตานอนด้วยความรู้สึกที่เหมือนจะยกภูเขาออกจากอกโทรศัพท์ของเธอก็สั่นแจ้งเตือนอีกครั้งคราวนี้มาจากบัญชีทางการของเหมยอิงที่ควรจะถูกสั่งปิดไปแล้วคลิปวิดีโอหนึ่งถูกอัปโหลดขึ้นโดยอัตโนมัติมันคือภาพเหมยอิงที่นั่งยิ้มละไมในชุดขาวพร้อมข้อความประกอบว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยในระดับที่พวกคุณคาดไม่ถึงแล้วพบกันความขนลุกซ่านแล่นผ่านสันหลังของหลิวทันทีครับหรือว่าสิ่งที่ตำรวจจับไปเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดและหลังม่านเทาๆผืนนี้ยังมีมือมืดที่ใหญ่กว่าเหมยอิงคอยชักใยอยู่อีกชั้นหนึ่งกันแน่ปริศนาของคลิปวิดีโอที่ถูกปล่อยออกมาหลังการจับกุมทำให้กระแสสังคมยิ่งสับสนหนักขึ้นครับแต่สุดท้ายความจริงก็คือความจริงวันเวลาผ่านไปหลักฐานที่สารวัตรหวังและทีมงานรวบรวมมาได้ก็แน่นหนาเกินกว่าที่เหมยอิงจะดิ้นหลุดเส้นทางการเงินที่ไหลเวียนกว่า250ล้านบาทถูกอายัดไว้ได้เกือบทั้งหมดทรัพย์สินที่ได้มาจากการหลอกลวงทั้งรถหรูคฤหาสน์และเครื่องประดับราคาสูงถูกนำออกมาขายทอดตลาดเพื่อนำเงินมาคืนให้แก่ผู้เสียหายแม้จะได้คืนไม่ทั้งหมดแต่อย่างน้อยมันก็คือความยุติธรรมที่จับต้องได้ครับเหมยอิงถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลาหลาย10 ปีภาพของเธอในชุดนักโทษที่ไร้ซึ่งเครื่องสำอางและแสงไฟจัดฉากดูเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาที่ดูอิดโรยและสิ้นหวังนี่คือกระจกสะท้อนกรรมที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงครับจากคนที่เคยอ้างว่าเห็นอนาคตของคนอื่นกลับมองไม่เห็นแม้แต่กรงขังที่รอตัวเองอยู่เบื้องหน้าส่วนหลิวเองแม้เธอจะสูญเสียเงินก้อนสุดท้ายไปแต่สิ่งที่เธอได้คืนมาคือสติและความจริงใจจากคนรอบข้างครับเธอเริ่มกลับมาทำร้านอาหารด้วยการโฟกัสที่รสชาติและการบริการอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ต้องพึ่งพาเทียนไขเล่มละ 40,000 อีกต่อไปแล้วครับเรื่องราวนี้ทิ้งบทเรียนราคาแพงไว้ให้เราได้ขบคิดครับนักสังคมสงเคราะห์ด้านสุขภาพจิตออกมาเตือนเราอย่างน่าสนใจว่าในยุคที่ความกดดันรอบตัวสูงหลิ่วจนเราอยากจะยอมจำนนต่อโชคชะตาการหันไปพึ่งพาอัลกอริทึมหรือสิ่งลี้ลับมากเกินไปมันจะทำให้เราสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตด้วยตัวเองครับเมื่อเราฝากชีวิตไว้กับเทียนหรือดินใบไม้แห้งเรากำลังอนุญาตให้มิจฉาชีพก้าวเข้ามาบงการชีวิตเราอย่างสมบูรณ์แบบครับทางรอดเดียวที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อหลังม่านสีเทาเหล่านี้คือการสร้างเกราะป้องกันที่เรียกว่าสติและความรู้เท่าทันครับความหวังไม่ใช่เรื่องผิดและการมีที่พึ่งทางใจก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย
แต่ที่พึ่งนั้นต้องไม่เบียดเบียนตัวเองหรือสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปครับโลกใบนี้ยังมีม่านอีกหลายผืนที่รอการเปิดออกและมิจฉาชีพในคราบของผู้วิเศษก็พร้อมจะเปลี่ยนหน้ากากใหม่มาหลอกเราได้เสมอครับวันนี้อาจจะเป็นเทียนขอพรวันหน้าอาจจะเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่อ้างพลังเหนือธรรมชาติแต่แก่นแท้ของมันยังคงเหมือนเดิมคือการใช้ความกลัวและความหวังของเรามาเป็นเครื่องมือทำเงินอย่าปล่อยให้ใครมาขโมยความมั่นใจของคุณไปแล้วอ้างว่าเป็นประสงค์ของสวรรค์เลยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองสำรวจดูว่าในใจของเรายังมีม่านผืนไหนที่ปิดกั้นความจริงอยู่หรือเปล่าเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านเสมอครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับพอดแคสต์หลังม่านสีเทาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ